สวัสดีครับมาชมเครื่องปั่น Lucky Flame กันนะครับพอดีผมอยากได้เครื่องปั่นแรงๆสักเครื่องหนึ่งที่ใช้งานได้ดีๆนะครับก็เลยเปรียบเทียบกันหลายยี่ห้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์ป 1,200 วัตต์แล้วก็นกนางนวลแล้วก็ฟิลิปแล้วก็อื่นๆนะครับในตลาดไปจ๊ะเอกับ Lucky Flame นะตอนแรกเข้าใจว่าเขาทำเฉพาะเตาแก๊สนะครับก็ไปเจอว่าเขามีเครื่องปั่นด้วยนะตัวนี้เป็นเกรดของร้านอาหารนะครับตัวนี้เป็น Lucky Flame Professional นะเป็น Commercial Blender นะครับ Commercial ก็คือคู่อุตสาหกรรมเลยนะนี่นะครับเป็นโมเดล LCB 1520ตัวนี้ 1,500 วัตต์นะครับมาพร้อมกับมอเตอร์ลูกปืน2ชั้นนะครับแล้วก็เทอร์โบเบรตัวนี้เป็นใบมีดเทอร์โบคู่นะแล้วก็ตัวนี้ 1,500 วัตต์นะครับ Powerful Motor มีระบบ Safety Lock ด้วยนะครับผมมีชมคลิปหน้าร้านเขามีการแกะโชว์หลายคลิปนะก็รู้สึกว่าชอบในส่วนของฐานตรงเนี้ยที่เขาเป็นตัวโถแล้วมันยุบลงไปข้างในกรอบตรงนี้นะครับไม่ใช่คล่อมนะพอยุบลงไปผมรู้สึกว่ามันแน่นมันน่าจะกระชับดีนะครับแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆน่าสนใจมากๆนะครับเครื่องปั่นชาร์ปมาพร้อมประกัน1 ปีนะครับรุ่น LCB 1520 1,500 วัตต์เสียบไฟบ้านได้เลยความจุของโถ2 ลิตรนะครับก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Lucky Flame นะครับอยู่บางพลีนี่เองนะถือว่าเป็นสินค้าไทยที่น่าใช้ราคาอยู่ที่ 2,590 นะครับผมได้มาในราคาประมาณ 1,400 นะส่วนลดเยอะมากนะครับสำหรับฟังก์ชันของเครื่องนี้ก็จะมีใบมีดคู่ C Shack นะครับแล้วก็มีลูกปืน2ชั้นแล้วก็มีฟังก์ชัน Power Button ก็คือเร่งความเร็วไปที่สูงสุดเพื่อที่จะปั่นฟืดๆเลยนะครับแล้วก็ Powerful Motor มีสปีด18 สปีดตรงกลางหมุนปรับได้นะครับสามารถที่จะบดน้ำแข็งได้อย่างง่ายได้แล้วก็โถทำจากพลาสติก BPA Free Food Grade นะครับแล้วก็เป็นตัวเครื่องพลาสติก ABS มีระบบ Safety Overheat Protection มีตัดเมื่อเจอความร้อนสูงนะครับแล้วก็ประกัน1 ปีหลังจากที่ผมแกะกล่องนะครับสัมผัสแรกที่ผมรู้สึกเลยก็ต้องร้องโอ้โหเลยนะดูเครื่องใหญ่มากนะครับดูเทียบกับมือผมนะเนี่ยใหญ่กว่าเครื่องทั่วๆไปที่วางขายกันตาม Power Buy สมัยก่อนอีกนะตัวนี้เป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับลองดูนะเนี่ยมือผมถือว่าใหญ่มากเวลาที่เราจะใช้งานก็คือเปิดเครื่องแบบนี้เนี่ยปิดนะครับเปิดสามารถปรับความเร็วตรงนี้ได้นะครับปรับความเร็วไว้แล้วก็ตรงนี้เป็น pulse บึ้นแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าต้องการตัดน้ำแข็งด่วนๆนะก็กดอย่างนี้เลยนะครับเกรดอุตสาหกรรมตัวนี้โถ2 ลิตรเขามีเลขอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้เปิดเพื่อที่จะใส่ตัวแท่งคนได้นะครับแท่งคนก็ใส่แบบนี้เลยเนี่ยก็ถือว่าพอดีเป๊ะนะนี่นะจุดที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ที่ผมชอบก็คือตรงเนี้ยเห็นไหมครับเวลาที่สวมลงไปนะเขาจะมีตัวพลาสติก ABS ตัวนี้ครอบอยู่นะครับตัวโถเขาสวมลงไปข้างในเนี่ยเขาคิดมาดีมากมียี่ห้อเดียวที่เป็นแบบนี้นะยี่ห้ออื่นจะไม่มีขอบด้านข้างตรงนี้นะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจมีอยู่ยี่ห้อเดียวนี่แหละ Lucky Flame คิดดีมากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้สังเกตดูเห็นไหมครับตัวเหล็กของเขาตัวฟันตรงนี้ทำออกมาได้ดีดูแข็งแรงนะครับดูตรงนี้ด้วยดูฝั่งนี้เนี่ยแท่งตรงนี้ดูหนาใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยไม่เป็นสนิมแน่ๆนะครับดูลักษณะแบบนี้แล้วก็ตัวขอบเนี่ยใหญ่ยี่ห้ออื่นไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้มียี่ห้อเดียวนี่แหละทำออกมาได้ดีดูเกรดสุดๆไปเลยเกรดอุตสาหกรรมสามารถที่จะเอาไปเปิดร้านอาหารร้านเครื่องปั่นน้ำปั่นร้านสมูทตี้ได้สบายเลยนะครับเกรดขนาดนี้แล้วก็ตรงนี้เขามีตัวสวิตช์ด้วยนะเป็นเซฟตี้ถ้าเกิดว่าเราไม่วางโถตัวปั่นจะไม่ทำงานนะครับตัวนี้คล้ายๆกับว่าเป็นเบรกเกอร์พอคุณเสียบเข้าไปตรงนี้เขาจะมาจิ้มตรงนี้เพื่อที่จะให้ทำงานนะครับเป็นเบรกเกอร์นะพอจิ้มลงไปเขาสัมผัสได้ว่าเซ็นเซอร์เจอว่ามีโถเขาถึงจะอนุญาตให้เครื่องทำงานนะครับประมาณนี้ทุกอย่างโอเคหมดเลยแข็งแรงมากนะครับแล้วก็คิดมาได้ดีตัวฝาเนี่ยแน่นมากๆแล้วมีหูหิ้วด้วยนะตัวฝาตรงนี้มีคล้ายๆกับว่าที่ช่วยเปิดด้วยนะครับแข็งแรงทำออกมาได้ใหญ่ตัวนี้เป็น BPA Free นะครับแล้วก็ตัวนี้ดูแข็งแรงมากผมชอบจริงๆคือตรงนี้แหละเห็นไหมครับใบมีดก็เป็นแฉกดูแข็งแรงแล้วก็ตัวฐานเป็นสแตนเลสรวมทั้งตัวฐานมีที่ครอบด้วยไม่ใช่กะโหลกกะลานะตัวเนี้ยเวลามันสวมลงไปเนี่ยมันสวมลงไปข้างในนะครับเห็นไหมครับแบบเนี้ยถ้าเกิดว่า
คุณเจออะไรที่มันขยับนิดนึงเนี่ยมันไม่หลุดออกมาแน่ๆนะครับขยับไม่ได้ขยับออกมาก็มาติดขอบอยู่ดีไม่ใช่จะหลุดไปเลยนะครับถ้าเกิดวางไม่ตรงมันจะลงไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับคิดมาได้ดี Lucky Frame สวย Heavy Duty Commercial Bender นะครับ Commercial Grade มาพร้อมสายไฟตรงนี้ให้มายาว 1.5 เมตรนะครับเป็นปลั๊ก3ขาด้วยนะตรงนี้เขียนว่า10แอมป์250โวลต์นะครับ10แอมป์ก็เหลือเฟือกับ 1,500 วัตต์นะเขารับได้ถึง 2,000 วัตต์นะครับตัวเครื่องทำออกมาได้ดีใหญ่แข็งแรงนะครับด้านล่างตัวเครื่องทำออกมาได้ดีสวยแล้วก็มีหมุดกันลื่นตรงนี้นุ่มๆหนึบๆเลยนะครับเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยมันไม่เลื่อนมันหนักด้วยตัวเครื่องหนักมากซึ่งหนักๆเนี่ยดีกับการวางเครื่องไว้บนโต๊ะนะถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมคู่มือนะครับคู่มือตัวนี้จะเป็นวิธีการใช้งาน instruction นะครับจะมีภาษาอังกฤษนะแล้วก็ถัดไปก็จะมีภาษาไทยนะครับอธิบายไว้อย่างชัดเจนถือว่าเยี่ยมเลยส่วนประกอบใช้งานไม่ยากนะครับแล้วก็ข้อมูลของเขาก็ตามนี้มีใบรับประกันมาด้วยประกัน1 ปีนะครับในส่วนของการเปิดนะจริงๆผมลองความเบาสุดแล้วนะตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดนี่นะครับถือว่าแรงมากเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการแบบ pause ทันทีทันใดก็อย่างนี้นะครับรู้สึกว่าเขาทำมาเกรดอุตสาหกรรมมากๆนะครับเนี่ยสังเกตดูความแข็งแรงความใหญ่ความหนักแน่นเครื่องแน่นมากหนักมากนะครับผมจะลองปั่นงานโหดๆโชว์เลยนะครับตัวนี้เป็นน้ำแข็งที่แช่อยู่ในแก้วนะแข็งๆเลยนะแล้วก็ตัวนี้เป็นสับปะรดนะครับใยแน่นๆแข็งๆเช่นเดียวกันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับค่อยๆลองนะลองพาวส์ก่อนนะครับโอ้แป๊บเดียวเนี่ยครับละเอียดเลยสับปะรดด้วยน้ำแข็งด้วยเขย่าใหม่นะครับค่อยๆให้เขาลงมาแล้วก็ใช้พาวส์ก่อนนะครับรู้สึกว่าสุดแล้วใช้ตัวที่เป็นก้านคนนะครับตรงนี้ค่อยๆกดลงมาแรงจริงๆโอ้โหนี่คือสุดๆเลยครับถือว่าแรงจริงๆนะครับกับเครื่องนี้สุดๆเลยเมื่อสักครู่น้ำแข็งเต็มแข็งแน่นๆเลยนะลองดูผลงานครับตัวนี้โอ้โหนี่คือสับปะรดกับน้ำแข็งนะครับเนี่ยเป็นสมูทตี้เลยถือว่าเยี่ยมมากครับกับเครื่องปั่น Lucky Frame ตัวนี้นะครับลองดูชัดๆนะครับค่อนข้างละเอียดเลยนะสัมผัสนุ่มแล้วก็เนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยคุณสามารถใช้หลอดดูดได้เลยครับดื่มได้เลยโดยที่ไม่มีเศษให้เคี้ยวเลยนะไม่ติดฟันไม่ติดลิ้นเลยนะเยี่ยมมากๆผมทดสอบให้แล้วนะครับถือว่าเป็นเครื่องปั่นที่แรงแล้วก็แข็งแรงดีเป็น Commercial Grade ใช้งานตามร้านค้าอุตสาหกรรมได้เลยนะครับงานหนักงานเบาสบายมากทุกอย่างยืนยันครับตามนี้เลยนะครับ